สวัสดีครับติ่งเทวายครับวันนี้นะครับเราจะไม่ได้ไปลองรถนะครับผมจะเปลี่ยนบรรยากาศโดยการพาทุกคนมารีวิวกล้องไลกาตัวแรกของผมนะครับถ้าเกิดใครที่ติดตามเพจนะครับก็อาจจะทราบแล้วว่าผมจัด Xiaomi 12s Ultra นะครับทาดามันคือตัวนี้นี่เองนะครับผมก็พาทุกคนไปดูการแกะกล่องแบบบ้านๆแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นไงบ้างนะสวัสดีครับไม่ได้เจอกันซะนานนะครับวันนี้มาแกะกล่องส่องสเปค Xiaomi 12s Ultra กันครับอยู่ในกล่องพัสดุสีส้มก็จะเป็น Xiaomi 12s Ultra นะครับกล่องยังใช้พลาสติกหุ้มเหมือนรุ่นก่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าชื่อแบรนด์และชื่อรุ่นเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับซึ่งเราจัดรุ่นที่มีแรม12 g b และรอม512 g b ครับจะมีแถบให้แกะพลาสติกออกง่ายๆมาแกะกันเลยครับคราวนี้แถมหัวชาร์จ67 วัตต์มาในกล่องเลยนะครับพร้อมสาย USB-C เข็มจิ้มถาดซิมคู่มือภาษาจีนและแถมเคส TPU แบบใสครับส่วนสเปคของ Xiaomi 12s Ultra นั้นตัวเครื่องยาว 163.17 มิลลิเมตรกว้าง 74.97 มิลลิเมตรและหนา 9.06 มิลลิเมตรมีน้ำหนักอยู่ที่ 225 กรัมหน้าจอ AMOLED LTPO รุ่นที่ 2 ขอบโค้งขนาด 6.73 นิ้วความละเอียด 2K ที่ 3,200 x 1,440 พิกเซลและติดฟิล์มพลาสติกกันรอยจากโรงงานมาแล้ว Refresh Rate สูงสุด 120 เฮิรตซ์ไวต่อการสัมผัสถึง 240 เฮิรตซ์อัตราส่วนความคมชัด 8 ล้านต่อ 1 พร้อมรองรับ HDR10 Plus และ Dolby Vision ให้ความสว่างสูงสุด 1,500 นิตเรามาเริ่มการทดสอบเทียบกันกับ iPhone 13 Pro Max เลยนะครับโดยเริ่มที่ประสิทธิภาพจาก Antutu และ Geekbench 5 Xiaomi 12s Ultra มาพร้อม CPU 8 แกน 4 นาโนเมตรจาก Qualcomm Snapdragon 8 Plus รุ่นที่ 1 ซึ่งถือว่าเป็นแกนประมวลผลแฟลกชิปตัวล่าสุดพร้อมแกนประมวลผลกราฟิกของ Adreno และ AI Engine รุ่นที่ 7 จากการทดสอบก็ถือว่าสูสีกันนะครับมีบางจังหวะที่ Xiaomi 12s Ultra นำไปก่อนแต่ iPhone 13 Pro Max ก็ไม่ยอมแพ้ตามมาแซงสลับไปสลับมาครับสุดท้ายแล้ว iPhone 13 Pro Max ทำการทดสอบเสร็จก่อน Xiaomi 12s Ultra ถึงแม้ว่าคะแนนจะน้อยกว่านะครับโดยที่เราทำการทดสอบก่อนหน้านี้1ครั้งทั้งคู่คะแนนเลยอาจจะน้อยนะครับแต่หากเทียบกับ Android รุ่นอื่นๆและทดสอบตอนที่เครื่องยังเย็น Xiaomi 12s Ultra ก็ทำคะแนนได้ดีที่สุดโดยเฉือนชนะ Red Magic 7 ไปเล็กน้อยครับแต่การทดสอบ Geekbench 5 นั้น iPhone 13 Pro Max ชนะไปสบายๆนะครับถัดมาเรามาดูความเร็วในการเขียนและการอ่าน Data กันนะครับโดยที่ Xiaomi 12s Ultra จะมาพร้อมพื้นที่เก็บข้อมูลความเร็วสูง UFS 3.1 และเทคโนโลยี FBO ซึ่งจะยืดอายุพื้นที่เก็บข้อมูลโดยยังคงความเร็วสูงอยู่ครับส่วนหน่วยความจำจะเป็น LPDDR5 จากที่เห็นถึงแม้ว่า Xiaomi 12s Ultra จะทำคะแนนรวมได้มากกว่าแต่ iPhone 13 Pro Max ก็ทำความเร็วการเขียนแบบ Sequence ได้ดีกว่าครับXiaomi 12s Ultra มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 4,860 มิลลิแอมป์อเวอร์รองรับการชาร์จด้วยสาย USB-C กำลังมากสุดที่ 67 วัตต์ใช้ชิป T1 ในการควบคุมการชาร์จเร็วและชิปตัวใหม่ G1 ในการควบคุมการใช้พลังงานแบตเตอรี่ชิปทั้ง2ตัวเป็นชิปของ Xiaomi เองครับสามารถใช้แท่นชาร์จไร้สายของ Xiaomi ที่กำลังมากสุด 50 วัตต์และสามารถชาร์จไร้สายให้อุปกรณ์อื่นๆที่ 10 วัตต์และมาพร้อมการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 5G Bluetooth 5.2 NFC และอินฟราเรดฝาหลังเครื่องหุ้มด้วยหนังเทียมไร้รอยนิ้วมือตรงนี้ดีงามมากครับแต่อาจจะไม่หรูเท่า iPhone 13 Pro Max ที่ใช้กระจกแบบด้านแล้วแต่คนจะชอบนะครับคราวนี้เรามาดูจุดเด่นที่สุดของ Xiaomi 12s Ultra นั่นก็คือกล้องครับกล้องหลักความละเอียด 50 เมกะพิกเซลโดยมีการพัฒนาร่วมกับ Leica สำหรับชุดเลนส์ 8 ชิ้นแบบเคลือบพิเศษกันแสงสะท้อนภายในชุดเลนส์อย่างดีและใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX989 ที่มีขนาดเซ็นเซอร์ 1 นิ้วรูรับแสง f1.9 ความยาวโฟกัสเทียบเท่า 23 มิลลิเมตรเลนส์ซูม 5 เท่าและซูมดิจิตอล 120 เท่าความละเอียด 48 เมกะพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ที่มีขนาด 0.5 นิ้วรูรับแสง f4.1 ความยาวโฟกัสเทียบเท่า 120 มิลลิเมตรเลนส์อัลตร้าไวด์ความละเอียด 48 เมกะพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ที่มีขนาด 0.5 นิ้วรูรับแสง f2.2 ความยาวโฟกัสเทียบเท่า 13 มิลลิเมตรมีมุมมองกว้างถึง 128 องศาเรามาดูการถ่ายภาพเทียบกันระหว่าง Xiaomi 12s Ultra กับ iPhone 13 Pro Max กันนะครับ
โดยเราจะทดสอบแบบไม่เปิดในโหมดให้กล้องถ่ายออโต้ตามสภาวะแสงจริงนะครับรูปแรกสิ่งแรกที่ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นคือแถบแสงจากหลอดไฟที่ Xiaomi 12S Ultra ทำผลงานออกมาได้ดีเหมือนที่ตามองเห็นครับและหากซูมเข้ามาดูรายละเอียดแล้วถึงแม้ Xiaomi 12S Ultra จะใช้ ISO มากกว่า iPhone 13 Pro Max ถึง 2 เท่าแต่ก็แทบจะไม่มีน้อยเท่าไหร่นะครับรูปถัดมาเหมือนเดิมครับแถบแสงจากหลอดไฟที่ Xiaomi 12S Ultra ทำผลงานออกมาได้ดีส่วน iPhone 13 Pro Max พยายามดึง ISO สูงมากขึ้นหากซูมเข้ามาดูรายละเอียดแล้ว iPhone 13 Pro Max มีน้อยมากกว่า Xiaomi 12S Ultra พอควรครับรูปถัดมารูปนี้น่าจะโหดสุดแล้วครับแทบจะไม่มีแสงเลย iPhone 13 Pro Max พยายามดึง ISO สูงมากขึ้นจนสุดส่วน Xiaomi 12S Ultra ยังอยู่ที่ 3,200 หากซูมเข้ามาดูรายละเอียดแล้ว iPhone 13 Pro Max มีน้อยมากกว่า Xiaomi 12S Ultra พอควรครับแต่ก็เพราะว่ามีการดัน ISO ไปสัก 8,000 เลยเลี่ยงไม่ได้นะครับโดยสรุปแล้วเซ็นเซอร์ 1 นิ้วของ Xiaomi 12S Ultra ก็มีการรับแสงได้ดีกว่าในช่วงที่มีแสงน้อยนะครับต่อมาเป็นภาพในช่วงกลางวันนะครับรูปแรกนี้ก็ถ่ายออโต้ให้กล้องจัดการเองจะเห็นได้ว่าเฉดเงาของ Xiaomi 12S Ultra ดูใกล้ความเป็นจริงมากกว่าหากซูมเข้ามาดูรายละเอียดแล้วฉากหลังของ Xiaomi 12S Ultra ดูกลมกลืนกว่า iPhone 13 Pro Max หน่อยนะครับรูปถัดมาจะเห็นได้ว่าเฉดเงาของ Xiaomi 12S Ultra ดูใกล้ความเป็นจริงมากกว่าแต่หากซูมเข้ามาดูรายละเอียดแล้วความเร็วชัตเตอร์ที่ช้ากว่าของ Xiaomi 12S Ultra ทำให้การเคลื่อนที่ของวงน้ำมี motion blur มากกว่า iPhone 13 Pro Max หน่อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนทั้งหมดนี้เป็นเลนส์หลักนะครับเดี๋ยวมาดูเลนส์อัลตร้าไวด์กันสักรูปซึ่งเฉดเงาของ Xiaomi 12S Ultra ยังเหมือนจริงกว่าแต่หากเข้ามาดูรายละเอียดแล้ว iPhone 13 Pro Max ทำได้ดีกว่าหน่อยนะครับมาดูเลนส์ซูมกันบ้างครับซึ่งเฉดเงาของ Xiaomi 12S Ultra ยังเหมือนจริงกว่าและหากซูมเข้าไปดูรายละเอียดเรายังพออ่านออกนะครับแต่ iPhone 13 Pro Max จะเห็นลางๆและโหมดกล้องยังมีฟิลเตอร์ Pro Lens มาให้เลือก 3 แบบครับภาพขาวดำ 35 มิลลิเมตรภาพโบเก้ 50 มิลลิเมตรและภาพซอฟต์โฟกัส 90 มิลลิเมตรคราวนี้เรามาดูการกันสั่นของวิดีโอของ Xiaomi 12S Ultra นะครับโดยเดินด้วยความเร็วคงที่เลนส์อัลตร้าไวด์เลนส์ไวด์หรือเลนส์หลักและจากที่เห็นถ้าจะใช้เลนส์ซูมถ่ายวิดีโอควรอยู่นิ่งๆจะดีสุดครับส่วนตอนค่ำใช้เลนส์ไวด์และเปิดแฟลชถ่ายวีล็อกก็ยังพอได้กันสั่นได้โอเคอยู่นะครับถ่ายสโลโมที่ความละเอียด 1080p ได้ที่ 480 เฟรมต่อวิหรือช้าลง 16 เท่าส่วน 720p จะถ่ายได้ถึง 3,840 เฟรมต่อวิแต่จะได้แค่ช่วงไม่กี่วินาทีครับลองดูตัวอย่างนี้นะครับอาจจะหลอกตาหน่อยสำหรับราคาค่าตัวนั้นขณะนี้ยังขายอยู่ในประเทศจีนราคาของแต่ละรุ่นก็ตามนี้ครับ RAM 8 กิก ROM 256 กิกราคา 5,999 หยวนหรือประมาณ 32,500 บาท RAM 12 กิก ROM 256 กิกราคา 6,499 หยวนหรือประมาณ 35,200 บาท RAM 12 กิก ROM 512 กิกราคา 6,999 หยวนหรือประมาณ 37,900 บาทสามารถซื้อมีแคร์เพิ่มได้ในราคา 799 หยวนหรือประมาณ 4,300 บาทซึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนหน้าจอฟรี 1 ครั้งใน 1 ปีหากเกิดอุบัติเหตุและรับประกันราคาครึ่งหนึ่งหากนำมาเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่และสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ฟรี 1 ครั้งใน 2 ปีครับเสริมอีกนิดนะครับ Xiaomi 12S Ultra มาพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Harman Kardon และตัวเครื่องเองสามารถกันน้ำได้ตามมาตรฐาน IP68 ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่อง2สเปคแบบบ้านๆในวันนี้ส่งต่อให้พี่ติ่งนะครับมีหลายคำถามเหมือนกันนะว่าเจ้าตัวนี้มันจะไปทำตลาดนอกจีนหรือเปล่านะครับจากการประกาศเปิดตัวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันขายแต่ที่จีนแต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยตัวกล่องนะฮะทุกอย่างเลยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับเนี่ยภาษาอังกฤษหมดเลยภาษาจีนจะมีจุดเดียวก็คือจุดที่เอาสติกเกอร์มาแปะนะครับพวกอีมี่พวกสเปคต่างๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปทำตลาดนอกจีนก็แค่เปลี่ยนสติกเกอร์ตัวนี้ให้เป็นสติกเกอร์ที่อยู่ในตลาดนั้นๆนะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ผมคิดว่าตัวเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะไปทำตลาดนอกจีนนะพวกเขาโคกับไลกาเนี่ยมันก็ไม่ควรจะทำแต่ภายในจีน แต่อาจจะให้คนที่ใช้ในจีนเนี่ยเป็นหนูทดลองก่อนนะครับ Xiaomi 12S Ultra ที่ร่วมกันกับไลกาเนี่ยน่าสนแค่ไหนครับผมคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะเห็นนักรีวิวทั้งหลายที่เมืองไทยเนี่ยไปรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันบ้านๆเพราะซื้อมาใช้เองนะครับถ้าชอบนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับขอบคุณมากเลยครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ